อีกแล้วนะคะวันนี้เราลงทะเลกันตั้งแต่เช้าเลยน่าจะประมาณ8 โมง7 โมงน่าจะประมาณ8 โมงใช่จริง7 โมงอยู่เลยลุงหมิมมาเวลาหายไป1 ชั่วโมงเราลงทะเลกันนะคะก็เหมือนเดิมเราได้ผ้าเช็ดตัวมาแล้วก็เดินลงไปนิดเดียวถึงทะเลแล้วพระอาทิตย์น่าจะเพิ่งขึ้นหรือเปล่าเมื่อวานนี้ยังไม่มีพระอาทิตย์วันนี้พระอาทิตย์แค่อยู่ในห้องนอนนะเย็นออกมาอุ่นเลยสวยจังนี่น้ำยามเย็นกว่าเมื่อวานนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราลงมาเช้ากว่าเมื่อวานโอ้ยต้องค่อยๆลงอ้ายตรงนี้มันดำๆหน่อยเพราะมันมีแต่ตรงนี้มันเย็นกว่าเมื่อวานไงเมื่อวานมันสายแล้วมันก็เลยอุ่นนะตรงนู้นยังมีหมอกอยู่เลยลงไปแล้วคนตัวดำเย็นตอนนี้เราอยู่ในน้ำนะคะเอาปลาพยูนมาปล่อยน้ำ2 ตัว3 ตัวตรงนู้นคนนั้นเขาบอกว่าหายไปแล้วครับเฮ้ยไปไหนแล้ววะลอยอยู่ตรงนู้นแต่น่ากลัวเขาว่ายน้ำไม่เก่งนะแต่เขาไปอยู่ไกลว่าเขายืนถึงไงแต่เรายืนไม่ถึงเรามาเช้า1 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ตอนลงตอนแรกน้ำเย็นเพราะอุณหภูมิร่างกายมันยังปรับไม่ได้มิสเตอร์มาจับกดน้ำเลยอ่ะโหดแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะย้ายที่แล้วเราไปอีกที่หนึ่งแล้วเราคอยติดตามแล้วกันว่าไปไหนนะอันนี้เล่นน้ำก่อนโอ้โหสนุกไหมคะน้องสนุกมากเลยโอ้โหโดดใหญ่เลยอ่ะปลาพยูนหัดว่ายน้ำด้วยตอนแรกน้ำเย็นไม่กล้าลงทีนี้สบายนะใช่รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องใส่แว่นกันแดดว่ายน้ำเข้าตาแสบตามากไม่มีแว่นกันน้ำใช้แว่นกันแดดแทนกำลังว่ายไปหามิสเตอร์นะโอ้ยตรงนี้มาเย็นว่ะมันเป็นคลื่นหน่อยๆบุ๋มไอช็อตแบบลงวันเดินลงมาสิโอ้ว่ายน้ำเร็วโอ้ลอยด้วยเว้ยเขาลอยด้วยนะคะไม่ธรรมดานั่นเนี่ยยางมาไงก็เลยลอยห่วงยางมาลอยใหญ่เลยอ่ะโอ้โหใช้ได้น้ำใสดีนะมองเห็นพื้นใต้น้ำด้วยแล้วก็เราค้นพบสิ่งแปลกปลอมอยู่ในน้ำลอยตุ๊บป่องมา2 ชีวิตมันคือปลาพยูนพันธุ์ไทยปลาพยูนพันธุ์ไทย2 ตัวส่วนปลาพยูนฝรั่งอันนั้นพ่อปลาพยูนแล้วมองไม่เห็นนู่นเห็นไหมตุ่มลอยตุ๊บป่องลอยมาตั้งแต่ไกลอะไรเนาะ
ถ้าจะเป็นพ่อผีเสื้อสมุทรและไม่ใช่นางผีเสื้อสมุทรแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆบอกว่าพระอภัยมณีกลายร่าง ไม่ไหวเลยนะพระอภัยมณีเป่าปีไม่เป็นโอ้มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว อีกคนหนึ่งกลัวจมอีกคนหนึ่งก็จะให้ไปดูทรายสวยๆ ต้องไปคอยดูเป็นพ่อกับลูก เ